วัสดีครับผมนายแพทย์จักรีวัฒน์ครับวันนี้นะครับอยากจะเริ่มต้นโดย medical scenario หรือ medical vignette ก่อนนะครับเกี่ยวกับคุณกรนะครับคุณกรนะครับเป็นผู้ชายอายุ45ปีนะครับเขาเป็นโรคอ้วนนะครับเป็นโรค obesity นะครับแล้วก็เขามีความดันโลหิตสูงครับซึ่งตอนนี้เขากำลังทานยา hydrochlorothiazide อยู่นะครับเพื่อจะลดความดันของตัวเองนะครับคุณกรนะครับเป็นคนที่ไม่ healthy เลยนะครับแล้วไม่ดูแลสุขภาพตัวเองเขาทานอาหารที่ไม่มีคุณค่าเขาชอบดื่มแอลกอฮอล์เยอะๆนะครับโดยเฉพาะดื่มเบียร์แล้วก็ชอบดื่มน้ำอัดลมหวานๆนะครับแล้วเมื่อคืนที่แล้วเนี่ยเป็นวันเกิดของคุณกรนะครับแล้วคุณกรเขาออกไปเซเลบรตกับเพื่อนๆเขานะครับตอนแรกเนี่ยเขาไปร้านชาบูก่อนแล้วคุณกรเนี่ยเขาสั่งเนื้อนะครับมา3 ที่เขาทานเนื้อ3 ที่เลยแต่ยังไม่อิ่มอีกนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาไปร้านหมูกระทะนะครับไปร้านหมูกระทะแล้วก็สั่งเนื้อมาทานเยอะๆอีกแล้วก็นอกจากเนื้อเนี่ยเขาสั่งเครื่องในมาด้วยนะครับมาทานแล้วก็คุณกรเนี่ยเป็นคนที่ชอบตับบดเป็นชีวิตจิตใจนะเขาชอบคล้ายๆชอบโฟกรานะครับชอบตับบดหลังจากร้านหมูกระทะเนี่ยเขาไม่อิ่มนะครับเขาบอกเป็นวันเกิดเขาอยากจะเซเลบรตเต็มที่เนี่ยแล้วเขาก็ไปร้านฝรั่งเศสนะเพื่อจะสั่งตับบดเพื่อทานโฟกรานะครับ แล้วก็อ่าแล้วก็ดื่มเหล้าเยอะมากครับดื่มแอลกอฮอล์ดื่มเบียร์ประมาณสักอ่า8 ถึง 10 ขวดนะครับคืนนั้นคุณกอล์ฟเขาดื่มเยอะมากเขาเซเลบรตวันเกิดเขาเต็มที่นะครับคืออันนี้เขาเรียกว่า binge eating หรือ binge drinking ด้วยนะครับคือถ้าทานอาหารปริมาณเยอะๆกับทานแอลกอฮอล์ปริมาณเยอะๆในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยเขาเรียกว่า binge eating หรือ binge drinking นะครับทานอาหารเยอะมาก ปริมาณแอลกอฮอล์กับปริมาณอาหารเยอะมากในเวลาสั้นๆนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากเขาเซเลบรตกับเพื่อนเสร็จแล้วหลังจากทานอาหารร้านที่3 ร้านแล้วก็ทานแอลกอฮอล์เยอะมากทานเบียร์เยอะมากเนี่ยเขาก็เดินเมากลับบ้านของเขานะครับแล้วไปนอนนะครับแล้วตอนกลางคืนเนี่ยตอนเขานอนเนี่ยอยู่ดีเขาก็ตื่นขึ้นมานะครับเขาตื่นขึ้นมากลางดึกแบบตื่นกระทันหันแล้วก็ปวดเท้ากระทันหันนะครับคุณก็อยู่ดีปวดอ่า หัวไม้โป้งที่เท้าเขานะครับกระทันหันที่เท้าด้านขวาเขากระทันหันนะครับปวดมากครับเหมือนเขามีความรู้สึกว่าเนี่ยหัวไม้โป้งที่เท้าของเขาเนี่ยมีไฟลุกอยู่นะครับปวดแสบปวดร้อนเหมือนมีไฟลุกที่หัวไม้โป้งที่เท้าเขาอยู่นะครับนอกจากนั้นตอนเขาดูหัวไม้โป้งที่เท้าเขานะเห็นว่าเป็นสีแดงเห็นมีความบวมนะครับแล้วตอนเขาแตะหัวไม้โป้งเขาเนี่ยเขาก็มีความเจ็บปวดมากนะครับเรามาทายกันนะครับว่าคุณกรณ์เนี่ยเป็นโรคอะไรพอจะทายได้ไหมครับ ใน medical scenario ที่เพิ่งบอกไปนะครับคุณกรณ์นะครับอยู่ในภาวะที่เขาเรียกว่า gout attack อยู่นะครับวันนี้ผมว่าเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง gout นะครับเพราะว่ามีผู้อ่านท่านหนึ่งนะครับได้ติดต่อผมมาแล้วก็บอกผมว่าเนี่ยตอนนี้พ่อเขากำลังเป็นโรค gout อยู่นะครับและที่สำคัญนะครับอ่าอาการ gout นะครับเป็นสิ่งที่เราป้องกันได้นะครับถ้าเรามีวิถีชีวิตที่ดีนะครับถ้าเราทานอาหารที่มีคุณค่าถ้าเราดูให้น้ำหนักเราเนี่ยอยู่ในมาตรฐานที่ธรรมดานะครับถ้าเราออกกำลังกายอ่าถ้าเราลดปริมาณแอลกอฮอล์โดยเฉพาะเบียร์ลดปริมาณน้ำหวานอะไรน้ำโซดาอะไรเงี้ยนะครับเรามีสิทธิ์ที่จะป้องกันตัวเองจากโรคเกาต์ได้นะครับอืมผมหวังว่านะครับทุกท่านเนี่ยจะมีโอกาสที่จะเอาข้อมูลในวิดีโอนี้นะครับไปคุยกับหมอส่วนตัวของท่านหรือหมอประจำบ้านหมอ primary care doctor กับท่านเกี่ยวกับโรคเกาต์และวิธีการที่เราจะป้องกันตัวเองและการที่มีวิถีชีวิตที่ดีเนี่ยวิถีชีวิตที่ healthy เนี่ยมันสำคัญยังไงในการป้องกันอาการเกาต์ครับ gout นะครับคือ arthritis ประเภทหนึ่งนะครับคือarthritis ประเภทแบบ gout นะครับ pathology หรือว่าการบกพร่องเนี่ยคือคนไข้นะครับจะมี level uric acid ในเลือดของเราสูงเกินไปนะครับ uric acid ในเลือดเนี่ยสูงเกินไปเนี่ยเขาเรียกว่า hyperuricemia นะครับตอนคนไข้มี uric acid ในเลือดสูงเกินไปเนี่ย uric acid นั่นก็จะกลายเป็นคริสตัลขึ้นมานะครับคริสตัลเนี่ยนะเขาเรียกว่า monosodium urate crystal นะครับและคริสตัลนี้จะเป็นคริสตัลคมๆนะครับคริสตัลนี้เนี่ยจะเข้าไปในข้อต่อของเรานะครับจะเข้าไปในข้อต่อของเราแล้วก็ทำให้เกิดการอักเสบนะครับทำให้เกิดการ inflammation ส่วนมากนะครับคริสตัลเนี่ยจะไปdeposit จะไปสะสมหรือจะไป
เกาะในข้อต่อเนี่ยที่เป็นข้อต่อที่เท้านะครับเป็นหัวแม่โป้งที่เท้าเป็นข้อต่อที่หัวแม่โป้งที่เท้าเนี่ยเราเห็นเยอะที่สุดนะครับอ่าข้อต่อนี้เขาเรียกว่า metatarsophalangeal joint นะครับแต่ว่ามันก็มีเคสด้วยนะครับที่คริสตัลพวกนี้เนี่ยก็ไปเกาะที่ข้อต่ออย่างอื่นอย่างเช่นข้อศอกนะครับข้อมือที่เข่าแล้วก็ข้อเท้าด้วยนะครับอันนี้เป็นข้อต่อที่เราเห็นนะครับแต่ว่าที่เห็นที่มากที่สุดคือข้อต่อ metatarsophalangeal joint คือว่าข้อต่อที่หัวแม่โป้งที่เท้านะครับแต่ปัจจัยของโรคเกาต์นะครับปัจจัยของโรคนี้นะคือ level ของ uric acid ขึ้นสูงเกินไปนะครับไม่ว่าจะเป็นร่างกายของเราผลิต uric acid สูงเกินไปหรือไม่ว่าจะเป็นร่างกายของเราเนี่ยขับถ่าย uric acid ออกไม่พอนะครับปัจจัยของโรคนี้นะครับก็คือ level ของ uric acid เนี่ยสูงเกินไปครับในเมื่อปัจจัยของโรคเกาต์นะครับหรืออาการเกาต์เนี่ยหรือ gout attack เนี่ยมันอยู่ที่ uric level ของ uric acid สูงเกินไปจน uric acid เนี่ยจะกลายเป็นคริสตัลแล้วคริสตัลเนี่ยเข้าในข้อต่อทำให้เกิดการอักเสบเนี่ยอันนี้คือ pathology ของเกาต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยของโรคเนี่ยอย่างที่ผมพูดมาคือ uric acid นะครับเรามาดูซิว่า uric acid เนี่ยคืออะไรกันแน่และ uric acid เนี่ยมันมาจากไหนนะครับ uric acid นะครับมี2ที่หลักๆนะครับอันที่หนึ่งนะครับ uric acid เนี่ยมาจากร่างกายของเราเองร่างกายของเราผลิต uric acid นะครับและที่สองนะครับคืออาหารที่เราทานบางอย่างเนี่ยจะทำให้เกิด uric acid ในเลือดของเรา level สูงมากขึ้นนะครับอย่างที่หนึ่งนะครับจากร่างกายเราเนี่ยuric acid เนี่ยร่างกายเราผลิตยังไงนะครับคือร่างกายของเรานะครับทำจากเซลล์นะครับและเซลล์ทุกตัวของในร่างกายเราเนี่ยจะมี DNA นะครับนี่ DNA ของเรา DNA คืออะไรที่ทำให้เราเนี่ยเป็นเรานะครับอะไรที่ทำให้เราเนี่ยแตกต่างกับคนอื่นๆนะครับstructure ของ DNA นะครับของเราเนี่ยมันมีสิ่งที่ช่วยสร้าง DNA ที่มันสำคัญมากครับที่เป็น organic compound อันนี้เขาเรียกว่า purines ครับ purines ที่อยู่ DNA นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในร่างกายของเราในเซลล์ทุกตัวเนี่ยทุกวันทุกวินาทีทุกชั่วโมงเนี่ยเซลล์เรารีไซเคิลตลอดนะครับเซลล์เราเนี่ยตายลงเกิดขึ้นตายลงมีเซลล์ใหม่เกิดขึ้นเซลล์เก่าตายลงตลอดนะครับมันรีไซเคิลตลอดนะครับแล้วตอนเซลล์เก่าของเราเนี่ยตายลงเนี่ย DNA เนี่ย DNA genetic material DNA ของเราเนี่ยที่มี purines อยู่เนี่ยมันก็จะ break down นะครับมันก็จะคล้ายๆแบบเผาผลาญแล้วตอนมัน break down เนี่ย purines เนี่ยมัน break down หรือว่ามัน metabolize กลายเป็น uric acid นะครับแล้ว uric acid เนี่ยก็เข้าไปในเลือดเราไปสะสมในเลือดเราเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งนะคือมาจากเซลล์ recycle ของร่างกายเรานะครับเซลล์เราที่มี DNA อยู่เนี่ยตอนมันตายลงเนี่ย DNA ในเซลล์ของเราเนี่ยก็จะกลายเป็นDNA ที่มี purines เนี่ยก็จะกลายเป็น uric acid ในเลือดเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คืออย่างหนึ่งนะครับอันนี้คือร่างกายของเราเนี่ยผลิต uric acid ในเลือดเนี่ยจากเซลล์ไซเคิลจากเซลล์รีไซเคิลจากการที่เซลล์เราตายแล้วเกิดใหม่ตายแล้วเกิดใหม่นะครับอีกอย่างหนึ่งคืออาหารนะครับอาหารบางชนิดที่เราทานหรืออาหารบางอย่างที่เราทานนะครับมี purines ในอาหารสูงมากมี organic compound purines สูงมากนะครับแล้ว organic compound purines ที่ตอนเราทานเข้าไปเนี่ยมันก็จะ break down นะครับร่างกายเราก็จะเผาผลาญ metabolize กลายเป็น uric acid แล้วเข้าไปในเลือดเรานะครับอาหารพวกนี้นะครับที่มันมี purine สูงเนี่ยจะเป็น red meat นะครับจะเป็น red meat คือเนื้อแดงนะครับแล้วก็เป็นshellfish อย่างเช่นกุ้งหอยปูนะครับและจะเป็นปลาเค็มก็จะเป็น anchovies นะครับและเครื่องในนะครับเครื่องในปลาเค็มshellfish คือกุ้งหอยปูแล้วก็ red meat นะครับจะมีorganic compound purine สูงมากนะครับแล้วตอนเราทานอาหารพวกนี้เนี่ยเหมือนคุณกรเนี่ยตอนเราทานอาหารเยอะๆเนี่ยแล้วคุณกอทานใน scenario คุณกอทานทุกอย่างมีทั้งเครื่องในมีทั้งตับมีทั้งเนื้อมีทั้งเขาทานชาบูไป3 จานนะครับแล้วเขาทานแบบ
ในเวลาที่สั้นมากนะครับเขา binge eat เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนก็ทานเนี่ยทานอาหารพวกนี้ไปปริมาณสูงมากแล้วก็ในเวลาสั้นๆเนี่ยuric acid purine เนี่ยจากอาหารเนี่ยก็จะ break down เป็น uric acid และ uric acid ในร่างกายก็จะขึ้นสูงมากนะครับต่อไปนะครับธรรมดาแล้วเนี่ย uric acid นะครับในเลือดเราในเลือดเราเนี่ยออกจากร่างกายเรายังไงนะครับร่างกายเราเนี่ยขับถ่าย uric acid ออกจากร่างกายยังไงนะครับปกติแล้วนะครับ uric acid เนี่ยจะออกทางไตเรานะครับไตเราเนี่ยไตเราจะกรองเลือดนะครับไตเราจะกรองเอา uric acid นะครับออกมาจากร่างกายเราเพราะเราในที่สุดเราก็จะปัสสาวะ uric acid ออกมานะครับคือไตของเราเนี่ยจะกรองเลือดแล้วก็กรอง uric acid แล้วเราก็ปัสสาวะ uric acid ออกมานะครับอันนี้คือวิธีที่ uric acid เนี่ยออกมาจากร่างกายเรานะครับ90%นะครับของเคสเกี่ยวกับเกาต์เนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นผู้ชายนะครับส่วนมากเป็นผู้ชายหมดเลยนะครับคือผู้หญิงนั้นโชคดีมากนะครับผู้หญิงโชคดีมากเพราะว่าไม่ค่อยเป็นเกาต์นะครับทำไมไม่ค่อยเป็นเกาต์นะครับเพราะว่าผู้หญิงนะครับมีฮอร์โมนเอสโตรเจนที่สูงนะครับฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยสูงนะครับแล้วเราคิดว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยจะช่วยไตเนี่ยกรองกรองยูริกแอซิดให้ออกมาจากร่างกายให้มันดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผู้หญิงนะเข้าวัยเมโนพอสนะครับตอนผู้หญิงเข้าวัยเมโนพอสเนี่ยฮอร์โมนมันก็เปลี่ยนนะครับฮอร์โมนเอสโตรเจนจากสูงๆก็เริ่มต่ำลงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าผู้หญิงเข้าวัยเมโนพอสแต่เอสโตรเจนต่ำลงเนี่ยแล้วเขาไม่ดูแลสุขภาพตัวเองเขาปล่อยตัวเขาทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์เขาดื่มน้ำอัดลมดื่มเหล้าไม่ดูแลน้ำหนักตัวเองเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นเกาต์ได้ตอนนี้นะครับเรารู้แล้วว่าเนี่ย pathology หรือว่าปัจจัยของโรคเกาต์นะครับมันอยู่เกี่ยวกับ uric acid uric acid ในเลือดของเราเนี่ยสูงเกินไปนะครับซึ่งเขาเรียกว่า hyperuricemia นะครับในเมื่อ uric acid ในร่างกายเราขึ้นสูงเกินไปเนี่ย uric acid เนี่ยจะกลายเป็นคริสตัลนะครับ monosodium urate crystal เนี่ยแล้วคริสตัลคมๆเนี่ยก็จะเข้าไปในข้อต่อโดยเฉพาะข้อต่อที่หัวแม่โป้งที่เท้าเรานะครับทำให้เกิดการอักเสบระหว่างข้อต่อนะครับจะเกิดการอักเสบหรือเกิดการเจ็บปวดนะครับอันนี้คือพูดง่ายๆอันนี้นะครับคืออาการของเกาต์นี่คือ pathology ของเกาต์ตัวเรารู้เนี่ยว่าต้นเหตุคือlevel ของ uric acid นี่สูงนะครับแล้วเราก็รู้แล้วว่าใน uric acid มาจากไหนนะครับอย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้นะครับมาจากในร่างกายเรานะครับแล้วมาจากอาหารที่เรารับประทานนะครับตอนนี้เรามาดูซิว่าอะไรอีกนะครับมันมีอะไรอีกที่ทำให้ร่างกายเราเนี่ยที่เราเข้ามาในร่างกายเราหรือที่เราทำหรือ activity เลยที่เราทำเนี่ยที่ทำให้ uric acid ในร่างกายเราสูงขึ้นหรืออะไรอีกที่มันเสี่ยงที่ทำให้เกิดการเสี่ยงที่คนไข้จะเป็นเกาต์ได้นะครับสิ่งแรกเลยนะครับคือน้ำตาลนะครับโดยเฉพาะน้ำตาลฟรุกโตสนะครับหรือคอร์นซิรัปอะไรเนี่ยนะครับน้ำตาลเหล่านี้นะครับตอนเราทานเข้าไปมันไม่เหมือนน้ำตาลอย่างเช่นกลูโคสครับน้ำตาลฟรุกโตสเนี่ยตอนเราทานเข้าไปเนี่ยตอนมัน break down หรือตอนร่างกายเราเผาผลาญน้ำตาลเนี่ยนะครับมันจะ break it down มันจะเผาผลาญเป็น purines ก่อนนะครับเป็น structure purine organic compound เราก็เพิ่งรู้ไปว่า purines เนี่ย break down เป็น uric acid ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทานน้ำหวานเยอะๆนะครับน้ำโซดาหรือน้ำหวานที่ทำมาจากน้ำตาลฟรุกโตสเนี่ยตอนเราดื่มน้ำหวานเข้าไปเนี่ยร่างกายของเราก็จะ break it down break น้ำหวานเนี่ย break น้ำตาลฟรุกโตสเนี่ยกลายเป็น purines และจาก purines เนี่ยก็เป็น uric acid เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ uric acid ของร่างกายของเราในเลือดของเราเนี่ยสูงขึ้นและสิทธิ์ที่จะมี gout attack เนี่ยก็สูงขึ้นนะครับนี่ก็เหมือนที่คุณกอใน scenario เนี่ยเขาชอบดื่มน้ำหวานมากนะครับแล้วเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยมีสุขภาพที่ healthy อยู่แล้วเขาดื่มน้ำหวานต่อไปเรื่อยนะครับต่อไปคือแอลกอฮอล์นะครับแอลกอฮอล์เนี่ยโดยเฉพาะเบียร์นะครับเหมือนที่คุณแดนดื่มในระยะสั้นมากดื่ม8-9 ขวดเนี่ย
ก็จะทำให้ยูริกแอซิดในเลือดเนี่ยสูงขึ้นได้ด้วยนะครับอีกอันหนึ่งครับคือ dehydration นะครับบางคนนะครับถ้าไม่ดื่มน้ำเปล่าเยอะนะครับส่วนมากจะเป็นคนที่มี uric acid ในตัวสูงอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นคุณกอเนี่ยคนที่มีวิถีชีวิตไม่ค่อย healthy คนที่มีน้ำหนักตัวสูงเนี่ยแล้วก็คนที่ชอบทานน้ำหวานชอบทานแอลกอฮอล์เนี่ยแล้วไม่ดื่มน้ำเยอะเนี่ยมันก็จะมีการเสียเป็นเกาต์ได้นะครับเพราะว่าการกรองของเราเนี่ยการปัสสาวะหรือการที่ไตเนี่ยกรองเลือดเนี่ยหรือการปัสสาวะเนี่ยมันก็เกิดจากมันก็ทานน้ำมันก็ช่วยนะครับทานน้ำมันช่วยกับ filtration อะไรเงี้ยนะครับถ้าเรา dehydrate เราไม่ทานน้ำเนี่ยอาจจะเกิดอะไรที่เราเรียกว่า pre-renal failure ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันไม่มีการกรองจากการดื่มน้ำเนี่ย uric acid ของเราเนี่ยในร่างกายเนี่ยก็จะไม่ออกมาจากร่างกายใช่ไหมครับต่อไปนะครับเกี่ยวกับการเกี่ยวกับ obesity นะครับการโรคอ้วนแล้วก็เบาหวานชนิด2นะครับโรคอ้วนกับเบาหวานชนิด2เนี่ยจะมีrisk factor หรือว่ามีการเสี่ยงที่จะเป็นอาการเกาต์ได้นะครับเพราะว่าอาการเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวาน type ที่2หรือว่าโรคอ้วนเนี่ยคือคนเนี่ยก็ต้องไม่ทานอาหารก็ต้องทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ทานเยอะเกินไปทานอาหารปริมาณเยอะเกินไปอาจจะชอบทานน้ำหวานมีวิถีชีวิตที่ไม่ค่อยเฮลตี้ไม่ค่อยออกกำลังกายนะครับแล้วก็สิ่งเหล่านี้นะก็เหมือนกันกับrisk factor ที่คนที่อาจจะเป็นเกาต์ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นโรคอ้วนหรือ obesity หรือคนที่เป็นเบาหวานชนิดที่2เนี่ยก็จะมีความเสี่ยงสำหรับความเสี่ยงอันต่อไปนะครับที่ทำให้uric acid ในเลือดขึ้นสูงครับคือคนที่กำลังรักษามะเร็งอยู่นะครับคนที่รักษามะเร็งเนี่ยส่วนมากจะใช้ radiation therapy หรือ chemotherapy ใช่ไหมครับตอนเราทำคีโมเนี่ยรังสีนี่จะเข้าไปในตัวเราแล้วจะไปทำลายหรือไปฆ่าเซลล์ที่มันเป็นมะเร็งใช่ไหมครับแล้วตอนไปฆ่าเซลล์ที่มันเป็นมะเร็งเนี่ย radiation นะมันก็ไปฆ่าเซลล์ธรรมดาในร่างกายด้วย healthy cell เซลล์ที่เซลล์ที่มีเซลล์ที่ปกติในร่างกายด้วยนะครับแล้วตอนนั้นเกิดขึ้นทำให้เซลล์ในร่างกายเราตายลงนะครับแล้วตอนเซลล์ในร่างกายเราตายเนี่ยก็เหมือนที่บอกนะครับDNA ก็ตายลงแล้วก็ใน DNA ก็มี purines นะครับและ purines ก็จะกลายเป็นuric acid นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเรารักษาโดย chemotherapy เนี่ยหรือ radiation therapy เนี่ยเซลล์ในร่างกายเราจะตายเร็วขึ้นแล้วตอนเซลล์ในร่างกายเราตายเร็วขึ้นเนี่ยuric acid ในร่างกายเราก็จะสูงขึ้นนะครับlevel uric ในร่างกายlevel uric acid ในร่างกายเราก็จะสูงขึ้นด้วยนะครับต่อไปคือคนไข้บางคนที่มี kidney disease หรือไตวายหรือว่า pre-renal failure อะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับuric acid เนี่ยออกจากร่างกายของเราหรือร่างกายเราขับถ่ายuric acid ออกจากร่างกายโดยไตเรานะครับโดยไตเราฟอก uric acid ออกจากร่างกายเราเพราะฉะนั้นถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับไตหรือว่าไตวายเนี่ย uric acid นั้นก็จะออกจากร่างกายไม่ได้เพราะฉะนั้น uric acid ในร่างกายก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหานะครับต่อไปนะครับคือยาบางอย่างนะครับยาบางอย่างเราต้องระวังนะครับอย่างเช่นยาแอสไพรินหรือยาวิตามินB3 ไนซินอะไรพวกนี้ก็สามารถ increase หรือสามารถทำให้ปริมาณ uric acid ในร่างกายเราขึ้นสูงขึ้นนะครับหรือไม่ก็ยาความดันโลหิตนะครับอย่างเช่นยาที่คุณกอทานอยู่นะครับจำได้ไหมคุณกอในซีนาริโอเนี่ยเขาทานยาลดความดันคือไฮโดรคลอโรไทไซด์นะครับคือเป็นไทไซด์ลูปไดเรติกนะครับคือยานี้นะครับถ้าใครมีความเสี่ยงที่เป็นเกาต์นะครับเขาไม่ควรที่จะทานยาความดันอันนี้เลยนะครับเพราะว่าความดันอันนี้เนี่ยวิธีที่มันใช้งานได้นะครับคือ
อ่าคือมันจะทำให้คนไข้เนี่ยที่เป็นความดันโลหิตเนี่ยสูงเนี่ยปัสสาวะบ่อยแล้วตอนปัสสาวะบ่อยเนี่ยเขาก็จะ reduce the fluid ในร่างกายของเราทำให้น้ำลดลงในร่างกายของเราเพราะฉะนั้นตอน fluid ในร่างกายเราลดลงจากการปัสสาวะเนี่ยblood pressure ของเราก็จะ drop ลงมานะครับแต่ว่าตอนเราปัสสาวะบ่อยเนี่ยตอนทานยาเนี่ยนะครับไตเราไม่ได้ฟอกไตเราไม่ได้ฟิลเตอร์ยูริกแอซิดออกจากร่างกายมันแค่ฟิลเตอร์ฟลูอิดออกจากร่างกายของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนร่างกายน้ำในร่างกายเราลดเนี่ยแต่ยูริกแอซิดไม่ลดเนี่ยยูริกแอซิดเนี่ยมันก็จะเข้มข้นขึ้นหรือ concentration ของยูริกแอซิดเนี่ยมันก็จะแรงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนยูริกแอซิด concentration แรงขึ้นนะมันก็จะกลายเป็นคริสตัลได้เร็วอยากจะทวนอีกครั้งนึงครับว่าเกาต์เนี่ยนะครับ pathology หรือว่าปัจจัยของเกาต์เนี่ยอย่างที่เราพูดมาตลอดนะครับว่าเป็นเพราะว่า uric acid สูงนะครับแล้วก็เราก็พูดมาแล้วว่าทำไมปัจจัยต่างๆว่าร่างกายเราเนี่ยuric acid เนี่ยขึ้นสูงได้ยังไงนะครับและ uric acid เนี่ยอย่างที่บอกมันก็จะกลายเป็นคริสตัลนะครับ monosodium urate crystal เนี่ยแล้วก็จะ deposit ไปสะสมในข้อต่อทำให้เกิดการอักเสบการ inflammation ที่ทำให้คนไข้เจ็บปวดตื่นขึ้นมากลางดึกนะอะไรอย่างนี้นะครับทำไมนะครับทำไม monosodium urate crystal เนี่ยถึงไปเกาะอยู่ในข้อต่อทำไมครับอันนี้เป็นเกี่ยวกับเลือดมากกว่านะครับคือตอนเลือดเนี่ยมันเอาออกซิเจนหรือเอานิวทรีนส์ไปให้ข้อต่อในร่างกายเราเนี่ยตอนเลือดไหลผ่านข้อต่อเนี่ยเลือดเนี่ยจะส่วนมากจะไหลช้ามากนะครับผ่านข้อต่อแล้วตอนเลือดที่มี uric acid level สูงนะครับไหลผ่านข้อต่อเนี่ยมันก็จะให้เวลาuric acid เนี่ยไปสะสมในข้อต่อไป deposit ในข้อต่อนะครับไปเกาะในข้อต่ออันนี้คือสาเหตุว่าทำไมเนี่ย monosodium urate crystal เนี่ยไปสะสมในข้อต่อหรือ uric acid ไปสะสมในข้อต่อนะครับเพราะว่าเลือดตอนไหลผ่านข้อต่อเนี่ยมันจะไหลช้านะครับอาการของคนไข้ที่อยู่ในภาวะ gout attack นะครับมันเป็นยังไงนะครับก็เหมือนกับในmedical scenario เกี่ยวกับคุณกอที่ให้ไปตอนแรกนะครับคืออย่างที่บอกคุณกอนะครับเป็นคนที่สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับเป็นคนที่มีเป็นโรค obesity เป็นโรคอ้วนอยู่แล้วก็ชอบทานแอลกอฮอล์ชอบทานน้ำอัดลมที่มีน้ำตาลนะครับแล้วก็ไม่ชอบออกกำลังกายคือวิถีชีวิตของเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมี uric acid ในตัวสูงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ใน scenario เนี่ยเขาออกไปแบบทานอาหารเยอะมาก binge eat ทานเยอะมากทานอะไรเช่นมี purines เยอะอย่างเช่นแบบเครื่องในจากตับบดจากร้านฝรั่งเศสทานชาบูหมูกระทะเขาทานเยอะมากแล้วก็ทานแอลกอฮอล์ binge drink เยอะมากก็ดื่มเบียร์ไป8 ถึง 10 ขวดภายในเวลาเล็กมากเวลาน้อยมากนะครับอันนี้คือ binge eat แล้วก็ binge drinking นะครับแล้วก็ในเมื่อปริมาณของ uric acid ในตัวของเขาธรรมดาสูงอยู่แล้วเนี่ยแล้วคุณกรเนี่ยไปทานอาหารดื่มเหล้าอะไรที่มี purines ที่อะไรที่ทำให้ uric acid ในตัวขึ้นสูงอยู่แล้วนะภายในเวลาสั้นมากเลย uric acid ในตัวขึ้นสูงนะครับและในในตัวเขาเนี่ยไม่มีเวลาจะขับถ่ายuric acid ออกจากตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ level สูงมากแล้วก็level uric acid เนี่ยก็เข้าไปใน joints ของเขาอยู่แล้วเข้าไปในข้อต่อของเขานะครับแล้วตอนนี้เนี่ยก็มีคริสตัลมีคริสตัลที่อยู่ในระหว่างข้อต่อที่เท้าของเขาที่หัวโป้งที่เท้าของเขานะครับแล้วเกิดการอักเสบนะครับอย่างที่บอกการเขาก็จะรู้สึกเหมือนหัวโป้งของเขาเนี่ยคล้ายๆปวดเสียบปวดร้อนหรือว่าเป็นเบอร์นิ่งหรือว่ามีความรู้สึกว่าเนี่ยหัวโป้งของเขาเนี่ยกำลังไหม้อยู่นะครับแล้วก็จะเจ็บมากนะครับแล้วก็จะมีอาการบวมจะเห็นว่าหัวโป้งเนี่ยบวมสีแดงแล้วก็เจ็บนะครับอาการเหล่าๆนี้นะครับเช่นสีแดงบวมปวดนะครับ
อันนี้นะครับคือการของ inflammation นะครับคือการของที่เขาเรียกว่าอักเสบนะครับซึ่งอาการ arthritis นะก็เกี่ยวกับอักเสบอยู่แล้ว arthritis อย่างเกาต์เนี่ยก็คือการอักเสบนะครับของข้อต่อนะครับอักเสบนะตอนการอักเสบคืออะไรเกิดขึ้นในหัวแม่โป้งของคุณกออยู่ตอนนี้นะครับคือตอนที่เราเห็นความบวมในการอักเสบนะครับคือจริงๆแล้วเป็นเพราะว่าเส้นเลือดแถวนั้นนะครับเส้นเลือดที่เท้าเนี่ยมันขยายตัวนะครับเลยทำให้เท้าดูบวมเส้นเลือดที่เท้าขยายตัวเนี่ยเพราะว่าไม่อยากจะเอาเม็ดเลือดขาวที่เขาเรียกว่า neutrophil เม็ดเลือดขาวเนี่ยจะได้ไหลตามเส้นเลือดลงมาที่แอเรียที่เท้าได้เพื่อจะสู้กับสิ่งแปลกปลอมคือในเคสเนี่ยสิ่งแปลกปลอมคือคริสตัลที่มาเกาะที่ที่ที่หัวแม่โป้งของคุณกออยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เม็ดเลือดขาวเนี่ยก็จะนูโทรฟิลจะเดินทางมาเนี่ยแล้วจะมาสู้กับสิ่งแปลกปลอมมาสู้คริสตัลที่เท้าคุณกออยู่อันนี้คืออะไรที่เกิดขึ้นในร่างกายของคุณกออยู่ตอนมีการ inflammation นะครับแล้วก็การ inflammation เนี่ยที่ทำให้เท้าเขาแดงเท้าเขาบวมมันจะเกิดมันจะเจ็บมากนะครับแล้วมันจะเจ็บมากแล้วก็การเจ็บปวดเนี่ยที่เจ็บปวดที่สุดนะครับของเกาต์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาสัก4 ถึง 12 ชั่วโมงหลังจากอาการเกาต์ attack หลังจากภาวะเกาต์ attack นะครับแล้วก็อาการเจ็บปวดเนี่ยมันก็จะทุเลาลงมาสัก2 อาทิตย์ถึง2 อาทิตย์หลังจากเกาต์ attack episode ครับต่อไปวิธีการวินิจฉัยเกาต์นะครับคือตอนพูดถึงการวินิจฉัยเนี่ยจะsection เนี่ยจะเป็นสำหรับนักศึกษาแพทย์นะครับแต่ว่าถ้าทุกท่านคนที่สนใจเกี่ยวกับสุขภาพหรือสนใจเกี่ยวกับเกาต์เนี่ยก็สามารถเข้าใจเหมือนกันนะครับผมว่าวิธีการวินิจฉัยที่เป็น definite diagnosis นะครับที่แม่นที่สุดนะครับที่รู้แน่นอนว่าคนไข้จะเป็นเกาต์นะคือต้องทำอะไรที่เขาเรียกว่า joint aspiration นะครับคืออย่างเช่นข้อต่อที่หัวแม่โป้งเนี่ยที่เท้าเนี่ยถ้ามันบวมอยู่นะครับแล้วก็เราคิดว่าเป็นเกาต์เนี่ยเราก็ต้องเจาะเข้าไปนะครับแล้วเอาน้ำออกมาน้ำที่เขาเรียกว่า synovial fluid นะครับข้อต่อที่มือหรือที่เท้าเนี่ยที่มันขยับเยอะนะครับเขาเรียกว่า synovial joints นะครับที่มันมีsynovial fluid อยู่ที่ joint เนี่ย synovial fluid คือคล้ายๆแบบน้ำมันหล่อเลี้ยงให้ joints ของเรา move freely ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเอา synovial fluid นะที่ joint ที่มันบวมนะที่ข้อต่อที่หัวแม่โป้งที่เท้าของเรานะครับเอาออกมานะครับแล้วมาดูในข้างใต้ light microscope นะครับ polarized light microscope นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะดูคริสตัลนะครับดูคริสตัลใน synovial fluid นะครับ angle ของคริสตัลหรือว่ามุมของคริสตัลเนี่ยที่คนไข้ที่เป็นเกาต์นะครับมันจะอยู่ในมุมที่เขาเรียกว่า negative bifringes นะครับอันนี้คือเกาต์นะครับถ้าเราดูใน light microscope เนี่ยเราเห็นใน polarized light microscope เนี่ยคริสตัลอยู่ใน negative bifringes นะคนไข้เป็นเกาต์แน่นอนนะครับบางครั้งนะครับในข้อสอบเนี่ยถ้านักศึกษาแพทย์คนไหนเนี่ยมาถึงเกาต์เนี่ยหรือมาถึงsection เกี่ยวกับ rheumatology เนี่ยแล้วก็เห็นว่าใน light microscope เนี่ยเห็นนะว่า angle เนี่ยของ crystal อยู่ positive bifringes เนี่ยอันนี้คืออะไรนะครับอันนี้คือ pseudo gout นะครับ pseudo gout กับ gout เนี่ยเขาชอบ test มากเป็นแบบคล้ายเป็น differential diagnosis กันนะครับ gout negative bifringes angle pseudo gout positive bifringes นะครับนี่สำคัญมากนะครับคือjoint aspiration หรือ tapping of the joint เนี่ยเป็น definite diagnosis ของ gout นะครับแล้วอีก2-3อย่างที่เราอาจจะสั่งพร้อมกับเราตอนเราสั่งให้ตอนเราสั่ง lab นะครับคือโอเคเราสั่ง tap the joint แล้วก็เราอาจจะสั่งเพราะอาการนี้มันเหมือนอาการของgout เนี่ยมันก็เหมือนอาการของinfection นะครับคนไข้จะเป็นการติดเชื้อที่ข้อต่อก็ได้เราก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องสั่ง blood culture
สั่งCBC สั่ง complete cell count ดู level ของ white blood cell อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับแล้วเราจะทำอะไรอีกนะครับเราอาจจะทำเอ็กซเรย์เราจะเอ็กซเรย์ข้อต่อที่เท้าของคนไข้นะครับเราทำเอ็กซเรย์เนี่ยเพื่อทำอย่างหนึ่งเราอยากจะคัดเลือกโรคออกนะครับเราอยากจะ rule out อย่างเช่นโรค osteoarthritis หรือว่า rheumatoid arthritis ก็อีกอย่างนึงครับอาจจะทำเพราะว่าโรคเกาต์เนี่ยมันเกี่ยวกับ inflammation นะครับมันเกี่ยวกับการอักเสบนะครับเราอาจจะตรวจเลือดและดู ESR level ในเลือดนะครับ ESR level เนี่ยบอกว่าร่างกายเรากำลังมีการอักเสบอยู่มี inflammation อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยESR level มันน่าจะขึ้นสูงและอีกอย่างนะครับอาจจะดูในเลือดของคนไข้เนี่ยว่า uric acid level เนี่ยสูงหรือเปล่าแต่นี่ไม่ได้หมายความนะครับไม่ได้หมายความว่าคนไข้เขาเป็นเกาต์นะครับส่วนมากธรรมดาเนี่ยถ้า level uric acid ในเลือดคนไข้เนี่ยขึ้นสูงนะก็ไม่ได้หมายความเขาเป็นเกาต์เขาหมายความว่าเนี่ยเขามีสิทธิ์หรือมี risk ที่จะเป็นเกาต์นะครับส่วนมากนะครับถ้าเราดูในเลือดของคนที่ยังอยู่ในภาวะ gout attack อยู่เนี่ย uric acid เนี่ยอาจจะต่ำมากก็ได้เพราะ uric acid มันเข้าไปในข้อต่อหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนเราตรวจเลือดของคนไข้ที่อยู่ในภาวะ gout attack เนี่ยจะเห็นว่า uric acid อาจจะต่ำนะครับแต่ว่าวิธีที่ดีที่สุดวิธี definite diagnosis ตอนเราพยายามจะ diagnose คนไข้หรือพยายามจะวินิจฉัยคนไข้ว่าเป็น gout หรือเปล่านะครับคือjoint aspiration นะครับคือ tap the joint เอาน้ำ snow fluidของ joint หัวแม่โป้งหรือ joint ต่างๆที่เราคิดว่าเขาเป็น gout อยู่ในออกมาดูใน polarized light microscope นะครับแล้วดู angle ของ crystal นะครับ angle มันน่าจะเป็น negative bright fringes ครับอันนี้คือ gout แต่ว่าก่อนวินิจฉัยในตอนคนไข้มาเราคิดว่าคนไข้คนนี้มีสิทธิ์เป็นอยู่ในภาวะ gout attack เนี่ยเราจะรักษาก่อนนะครับเรารักษาก่อนแล้วค่อยวินิจฉัยทีหลังนะครับวิธีการรักษาgout นะครับตอนคนไข้อยู่ในภาวะ gout attack นะครับคือเป็นเพราะเนี่ยตอนคนไข้อยู่ในภาวะ gout attack นะมันเกิดขึ้นจากการ inflammation นะครับมันเกิดขึ้นจากการอักเสบนะครับเพราะฉะนั้นการรักษานะครับคือต้องรักษาการอักเสบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะให้คนไข้ทานยาในคลาส NSAIDs นะครับ non-steroidal anti-inflammation drugs นะครับอย่างเช่น ibuprofen หรือว่าnaproxen นะครับอันนี้เนี่ยจะได้ช่วยลดความบวมช่วยลดความปวดของคนไข้นะครับตอนคนไข้อยู่ในภาวะ gout attack อยู่นะครับส่วนมากนะครับหมอเขาจะสั่งยา naproxen หรือ ibuprofen แบบที่มีปริมาณแบบมากกว่าธรรมดานะครับมากกว่าที่เราจะซื้อในห้างสรรพสินค้าได้นะครับอาจจะเป็น prescription นะครับอันนี้คือรักษาเบื้องต้นนะครับแล้วก็คนไข้บางคนเนี่ยที่ไม่สามารถทานยาในคลาส NSAIDs ได้นะครับไม่สามารถทานยาที่ลดความอักเสบหรือลดความ inflammation ประเภท NSAIDs ได้นะครับเพราะว่าคนไข้บางคนที่อาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับไตนะครับเป็น kidney disease ส่วนมากคนเป็นโรค kidney disease เขาจะไม่ให้ทานยา NSAIDs และไม่ให้ทานยาอยู่ในคลาส NSAIDs นะครับเพราะว่าตลอดทานยาลดอักเสบแบบ NSAIDs เนี่ยby product ของยาเนี่ยมันจะออกจากร่างกายทางปัสสาวะของเรานะครับเราจะปัสสาวะ by product ของยาออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับไตเนี่ยมันจะไปมีปัญหากับการกรองได้นะครับทำให้ไตเราเนี่ยมีปัญหามากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ทานยาแบบ NSAIDs ไม่ได้เนี่ยแล้วอยู่ในภาวะ gout attack อยู่เนี่ยมีอีกอย่างหนึ่งคือหมอจะให้ทานยาสเตียรอยด์นะครับคอร์ติโคสเตียรอยด์เนี่ยเป็นยาที่สเตียรอยด์นี่เป็นสิ่งที่แก้การอักเสบได้ดีมากนะครับอาจจะให้ทานยาแล้วมันก็ฉีดยานะครับฉีดยาเข้าไปในระหว่างข้อต่อที่กำลังมีการอักเสบอยู่นะครับสำหรับคนไข้นะครับที่เคยเป็น gout attack มาหลายครั้งแล้วนะครับเป็น gout attack มาหลายครั้งแล้วเนี่ยแล้วก็หรือไม่ก็คนไข้เนี่ยไม่สามารถที่จะใช้ยา
สเตียรอยด์หรือไม่สามารถที่ใช้ยา NSAIDs ได้เนี่ยหมอเขาอาจจะให้ยาที่ชื่อว่าโคชูซินนะครับโคชูซินเนี่ยมันเป็นยาแก้อักเสบนะครับโดยการที่ระงับเม็ดเลือดขาวนะครับระงับเม็ดเลือดขาวเนี่ยไปโจมตีสิ่งแปลกปลอมหรือไปโจมตีคริสตัลที่เกาะอยู่ที่หูหูแม่โป้งที่ขาที่เท้าอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนยาเนี่ยการการเม็ดเลือดขาวเนี่ยเดินทางไปที่จุดนู้นเนี่ยจุดที่เท้าเราเนี่ยมันจะทำให้เท้าเราเนี่ยไม่บวมนะครับอันนี้คือคือวิธีที่โคชซินใช้งานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเรามี gout attack นั้นครับตอนเรามี gout attack อยู่ในภาวะ gout attack อยู่นะมีมียาชนิดพวกนี้นะครับที่เราสามารถใช้ได้เป็นยากันอักเสบเป็นยา anti inflammation เป็นยากันอักเสบทั้ง3อย่างเลยนะครับมีโคชูซินคอร์ติโคสเตียรอยด์แต่ NSAIDs ส่วนมากเราจะเริ่มด้วย NSAIDs ก่อนนั้น naproxen หรือ ibuprofen นะครับเพราะ gout นะครับอย่างเช่นบอกนะครับ gout เนี่ยpathology ของ gout หรือที่เราเพิ่งบอกไปในตอนแรกของวิดีโอนะครับ gout นี่คือ arthritis นะครับที่เกิดขึ้นจากการอักเสบนะครับเกิดขึ้นจากการ inflammation สุดท้ายนะครับมาพูดถึงการป้องกัน gout นะครับการป้องกัน gout นะครับเริ่มต้นด้วยเกี่ยวกับใช้วิถีชีวิตที่ดีนะครับที่ healthy นะครับทานอาหารที่มีคุณค่าออกกำลังกายมี active lifestyle แล้วก็มี lifestyle ที่มัน active นะครับให้มีน้ำหนักอยู่ที่มาตรฐานที่ธรรมดานะครับถ้าคนไหนดื่มเหล้าหรือแอลกอฮอล์เยอะเนี่ยขอให้ลดปริมาณลงนะครับลดปริมาณเหล้าลดปริมาณเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลเยอะเช่นน้ำโซดาน้ำที่ทำมาจากน้ำตาลฟรุกโตสนะครับแอลกอฮอล์กับโซดาถ้าเลิกได้ก็ยังดีนะครับถ้าไม่ได้ก็ขอให้ลดปริมาณลงมานะครับมันดื่มน้ำเยอะทุกวันนะครับมันดื่มน้ำเปล่าเยอะทุกวันนะครับไตจะได้ฟอกยูริกแอซิดออกมาจากร่างกายได้นะครับอาหารที่มีโปรตีนเยอะๆนะครับอย่างเช่นเนื้อแดงกุ้งหอยปูปลานะครับ shellfish แล้วก็เครื่องในนะครับขอให้ลดปริมาณลงนะครับหรือว่าอย่าให้เหมือนกับคุณกรนะครับที่ทานทั้งหมดเนี่ยที่ทานสิ่งเหล่านี้เนี่ยเยอะๆใน quantity ในปริมาณที่เยอะๆเนี่ยภายใน 2-3 ชั่วโมงภายในเวลานิดเดียวแล้วทานเยอะขออย่าทำอย่างนั้นนะครับอย่าทานเยอะๆพร้อมกันในเวลาเดียวกันนะครับนอกจากนั้นนะครับถ้าเราเปลี่ยนวิถีชีวิตให้ healthy เนี่ยแล้วหลังจากนั้นใน uric acid level ของเรายังสูงอยู่เนี่ยเราจะมีสิทธิ์เป็นเกาต์ใหม่ในอนาคตเนี่ยคุณหมอเขาจะให้ยาที่ชื่อว่า allopurinol นะครับยา allopurinol เนี่ยจะลดร่างกายเราผลิต uric acid นะครับหรือไม่ก็บางคนเนี่ยขับถ่าย uric acid ออกจากร่างกายไม่ค่อยได้นะครับเขาจะให้ยาที่ชื่อว่า probenecid เนี่ยจะช่วยไตของเราเนี่ยขับถ่าย uric acid ออกจากร่างกายนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ดูที่ยานะครับยาบางชนิดอย่างที่บอกไว้นะครับมันเพิ่ม uric acid ในเลือดอย่างเช่นแอสไพรินหรือว่าวิตามินบางอย่างกับวิตามิน B3 ไนซินก็เพิ่ม uric acid นะครับตัวยาความดันอย่างเช่นที่คุณกอทานนะครับยาในคลาสรูปไดเรติกแบบไทไซด์เนี่ยที่มันเพิ่ม uric acid ในร่างกายนะครับเพราะว่ามันทำให้น้ำหรือทำให้ fluid ออกจากร่างกายแต่ไม่ทำให้ uric acid ออกจากร่างกายเนี่ยมันก็เลยทำให้ uric acid เนี่ยมันเข้มข้นมากขึ้นนะครับคนที่มีสิทธิ์มีการเสี่ยงเป็นเกาต์นะครับและมีความดันโลหิตสูงเนี่ยอาจจะคุยกับแพทย์ของท่านคือกับเปลี่ยนยาเป็น losartan นะครับ losartan นี่เป็น angiotensin 2 receptor antagonist นะครับนี่เป็นยาโลหิตยา blood pressure หรือยาโลหิตสูงที่ดีที่สุดนะครับสุดท้ายนะครับผมหวังว่าทุกท่านเนี่ยจะได้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเกาต์กลับไปนะครับถ้ามีเวลานะครับ
รดปรึกษา primary care doctor หรือหมอประจำบ้านของท่านเกี่ยวกับโรคเกาต์นะครับและวิธีที่ป้องกันนะครับผมนายแพทย์จักรีวัฒน์นะครับ